See all these people that I never met before. I wanna go give you everything and everything and more. I'm like, oh, you're not alone. Cause the times I feel like I can't control. Oh, someone and I just see the light. I feel like I got angels on my side. Northside coolin' shorty, yeah, that's where I stay. Heard you was a lame boy, get up out my face. And my ex keep calling, swear that she be in the way. And I need a thick red bone, shorty where I lay. Bad bitch in LA, tell me that she made the trip. Shorty bad as hell, yeah, with them colleagues in her lip. Uber every fucking way, 3 rolls in my bill, Canada John, yeah. สวัสดีจากภูเก็ตมาเช็คอินเข้ามาที่โรงแรมแล้ววันแรกนินจะพักที่โรงแรมอินเตอร์คอนอยู่ฝั่งหาดกำมะลาแต่ว่านินยังเข้าห้องพักไม่ได้เพราะว่านินมาถึงไวมากๆไม่เป็นไรชิลๆเอางานมาทำด้วยก็งานที่ว่าก็คือตัดต่อบล็อกให้พวกเธอดูนั่นแหละค่ะโรงแรมด้านนอกคือสวยมากเหมือนหลุดไปอยู่อีกแบบเมืองนึงเลยชอบที่แบบมีต้นไม้เขียวๆแล้วก็การตกแต่งของโรงแรมคือโมเดิร์นมาก I love ถูกใจเลย รู้ไหมทำไมฉันทำงานเหมือนคนบ้าทุกวันไม่มีวันหยุดวันหย่อนเพราะฉันชอบนอนโรงแรมสวยๆThat sounds like Rico. Visualizing the realism of life in actuality. Fuck who's the baddest. The person status depends on salary and my mentality. ทำงานหนักทำงานเหนื่อยก็ต้องพักให้คุ้มเอาให้สุดบาลานซ์นะคะเมื่อก่อนก็เป็นฟีลแบบพอทำงานหาเงินมาได้ก้อนหนึ่งแล้วก็อยากจะเก็บเงินนู่นนี่นั่นเงินเก็บก็เก็บเงินใช้ก็ใช้ถ้ามีโอกาสได้ใช้ก็ใช้ไปเลยไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิตเรามันจะตุกแอดตอนไหนเพราะฉะนั้น work hard living life harder ชอบมากโรงแรมสวยมากรู้สึกตัดสินใจไม่ผิดเลยที่เลือกมาพักที่นี่นะคะอันนี้คือจ่ายเงินเอง 100% นะคะไม่ได้รับการสปอนเซอร์แล้วห้องสวยมากที่นินตื่นเต้นเลยก็คือ Thai Beach Bar ของที่เนี่ยเห็นจากในภาพนะคะว่ามันสวยมันดูดีมากมันมีความแบบ Pinterest เดี๋ยวจะรีบแบบเปลี่ยนชุดไวๆใส่บิกินี่กระแดะแล้วไปเช็คกันหน่อยว่ามันสวยจริงหรือเปล่าเตรียมทำคอนเทนต์เตรียมถ่ายรูปอยากจะบอกว่าลำโพงที่เนี่ยให้มาสะใจมากลำโพงในห้องเป็น JBL แบบอันใหญ่จริงจังจะเปลี่ยนบิกินี่ก็ต้องเปิดเพลงนิดนึงบิยอนเซ่ต้องเข้าพอจะเดินไปทะเลปุ๊บฟ้าครึ้มเลยความลูกสาวพญาแถนเมืองบั้งไฟเนาะเดี๋ยวนี้กำลังจะเดินไปบีชบาร์นะคะข้ามถนนไปนะคะก็จะเป็นบีชบาร์ของทางโรงแรมที่ชื่อว่าพายบาร์เราไม่ต้องเดินข้ามถนนไปเพราะว่าเขามีอุโมงค์ลอดใต้ถนนตรงอุโมงค์มีแบบอาร์ตเพ้นท์บนกำแพงด้วยฝนตกแรงมากอาจจะไม่เห็นแต่ว่าตกแรงจริงๆตอนนี้อยู่ใต้ลมมาทะเลแบบผู้ประสบภัยอีกแล้วIs it camera lah? Yeah. The videos for vlog lah? Yeah, for vlog. The screen is... Hello ladies and gentlemen, welcome to Phuket. You got cray, you got bad. สั่งพิซซ่าแล้วCome on then. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับตอนพูดแล้วยินดีต้อนรับไปแล้วจ้าอะไรพูดแล้วจ้าอะไร
feel like we should record a lot because she just brought this camera to the beach มุนหกดูมาอะไรครับ น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวเหรอ ดีมากสดมาก อร่อยจริงๆลองดู สรุปฝนหยุดตกแดดออกน้ำสวยฟ้าใสนะคือเล่นน้ำทะเลกับนิกจนตัวเกรียมเลยตอนนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเป็นอีกหนึ่งชุดนะคะนินอยากไปถ่ายรูปเก็บภาพกับตรงตึกสีขาวตรงเนี้ยที่เหมือนวัดสวยมากๆเลือกมาเป็นเดรสสีดำนะคะมือโดรนอันดับหนึ่ง But the picture is สวยมาก Come on then follow your bum Don't deny that I could use some company. All my friends say, honey, just let him be. โรงแรมเนี้ยคือเหมาะกับคนที่ชอบนอนดินมาก You stay over there, you. That's your side. ๆ พื้นที่เหลือไว้เตะบอลเหรองงมาก มีฟุตบอลไหม play soccer Hello everyone Good morning Good morning ไปกินเบรคฟาสต์กันค่ะทุกตื่นเต้นแล้วว่าเบรคฟาสต์โรงแรมนี้จะเป็นยังไงดิฉันและนิกผู้ชื่นชอบการทานเบรคฟาสต์โรงแรม Follow my bum Good morning how are you สวัสดีครับ Come to breakfast two person Yes please It's awesome right Literally, I am staying here until it closes. Whether it's a week. ขนมจีนน้ำยาน่าทานมาก Shake that ass shake that ass shake it shake it shake that ass Woo Shake that ass shake that ass Woo woo shake that ass I don't care Hello everyone shake that ass Got me obsessed, got me obsessed, got me obsessed. Got me obsessed, got me obsessed. You getting better with the times. Looking on your herbs, tasting like some fine wine. Ex broke your heart, you can hear that shit with mine. Niggas be calling. ตอนนี้เราเช็คอินมาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ เราอยู่กันที่โรงแรม Hyatt Regency ภูเก็ตอยู่ฝั่งกำมะลา ห้องใหญ่มากแบบ
ก็ไก่ล้านตัวดูจากในภาพไม่คิดว่าห้องพักจะสวยขนาดนี้นะคะมีทั้งอ่างอาบน้ำในห้องนอนมีอ่างจากุซซี่ข้างนอกแล้วก็แบบมีพื้นที่กว้างมากคือนิกสามารถปั่นจักรยานรอบวิลล่าได้แค่นั้นแหละคือ recommend มากๆทุกคนมันแบบครบมากจริงๆอยู่ตรงเนี้ยเราก็เห็นวิวทะเลมีอ่างจากุซซี่ตรงนั้นมีที่นอนอาบแดดตรงนี้สระว่ายน้ำที่เนี่ยใหญ่ที่สุดในภูเก็ตแล้วก็แบบหันหน้าเข้าหาทะเลเลยรสมากๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ไปว่ายน้ำดีกว่า And it's a good location. You have like Kamala just here, and then you have Patong just down this way. กัมมาลาอยู่ฝั่งนู้น ทางขวา ป่าตองอยู่ฝั่งนี้นะคะคืออยู่ระหว่างกลางเลยคือโลเคชั่นดีมากสั่งรูมเซอร์วิสแล้วคุณพี่ใส่เป็นฟีลแบบปิ่นโตเหรอ เขาเรียกว่าอะไร น่ารักมากมีโซเวตสวยมากโอ้โหใหญ่มากเวลาดินเนอร์แล้วค่ะกินอาหารญี่ปุ่นเป็นร้านอาหารของโรงแรมนะคะชื่อว่าร้านมิซูอยู่ตรงสระว่ายน้ำเป็นเทปันยากินะคะน่าสนุกมากๆเอาจริงๆไม่เคยไปกินเทปันยากิมาก่อนเลยนะคนสวยมาแล้วจ้ะชายเพิ่งซื้อเลยขอบคุณค่ะหอมมากตกใจมากเมื่อกี้แบบมีคนเคยทำได้เลยเหรอคะเยอะครับจริงเหรอลงเนินนะครับ2เรื่องเข้ามา3โยนขึ้นไปครับ1ครับโอ้ยโอเคTe lo juro, baby, que yo te traigo. Ajá. Good Morning Day 3 ที่ภูเก็ตนะคะเช้านี้นินก็มาร์กหน้าด้วย Black Project 002 มาร์กกู้สิวตัวนี้ขาดไม่ได้เลยจริงๆต้องพกไปทุกทริปนะคะเพราะว่าผิวนินแพ้ง่ายแล้วก็ระคายเคืองง่ายด้วยสิวขึ้นตลอดเวลาผ่านการทดสอบอาการระคายเคืองแล้วตัวมาร์กเนี่ยช่วยบรรเทาอาการอักเสบของผิวเป็นสิวแล้วก็ช่วยลดอาการระคายเคืองปลอบประโลมผิวค่ะใครที่ไม่มีสิวก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีกระชับรูขุมขนแล้วก็ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสด้วยค่ะมาร์กกู้สิวราคา790 บาทวางจำหน่ายแล้วทาง Lazada, Shopee, TikTok ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆโอเคอันนั้นวันค่ะครับDon't show them. Take glass of drinkยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยก็อาหารเที่ยงอีกแล้วซึ่งเราไม่ต้องออกไปไหนไม่ได้ออกนอกโรงแรมเลยเพราะว่าที่นี่มีอาหารครบมากๆนะคะตั้งแต่ไทยจีนญี่ปุ่นฝรั่งเที่ยงนี้นะคะเราลงมากินที่ Kitchen Pool Bar นะคะเป็นห้องอาหารของทางโรงแรมอยู่ติดกับสระว่ายน้ำเลยชิลมากๆนิกสั่งเป็นเวสเทิร์นนะคะสั่งเป็นสเต็กแล้วก็ส่วนนินแบบอยากกินอาหารใต้ค่ะทุกคนก็เลยสั่งเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบมากับใบเหมี่ยงผัดไข่เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยน้ำพริกกุ้งเสียบคือเอาจริงๆนะถ้ากินคนเดียวอะสั่งอย่างเดียวก็คือโอเคแล้วเพราะว่าพอชั่นใหญ่มากๆแล้วก็ให้ผักมาเยอะมากเหมาะกับคนที่ชอบกินผัก
อร่อยมากที่นี่ทำอาหารอร่อยมากทุกคนคือเมื่อวานไปกินอาหารญี่ปุ่นอะก็ว่าอร่อยแล้วนะเบรคฟาสต์ก็เลิศแล้วอาหารกลางวันวันนี้ก็อร่อยอีกแล้วอะไม่มีอะไรจะติ